Inazuma 11 to Blizzard. โอเคครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมวิซ่านะมีเกมอินาสมาอีเวนต์ทูวิสานนะครับผมเป็นภาค2ต่อจากภาคแรกที่เราเล่นกันไปเนาะก็ที่ผมลงคลิปนี้ครับก็คือไม่มีเกมอะไรเล่นนะก็จะลงไปครับก็ใครที่ไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูใครที่อยากดูก็ดูไปครับผมก็ไม่ได้บังคับนะก็ไม่ได้บังคับให้แบบอยากดูทุกคนนะโอเคครับก็เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมพาร์ทนี้ก็จะเป็นพาร์ทที่มนุษย์ต่างดาวปลุกนะครับผมเดี๋ยวเราเอาชื่อเดิมเลยไหมชื่อเดิมครับภูมิเกมเมอร์นะไม่รู้อ่ะผมจำชื่อไม่ได้แล้วเอาภูมิเกมเมอร์แล้วกันเปิดมาฉากคัสซีนเลยครับเหมือนภาคหนึ่งเด้ เจ็บนิ้วครับผมตอนนี้ก็ไปโดนไฟอันนี้ก็ปลิวกระบาดตกลงไปที่ภูเขาฟูจินะครับเป็นหินเอเลียนนั่นเองนะเพลงอลังการมากนั่นแหละเฮ้ยมีเสียงด้วยอ๋อเอาไปเห็นโดนอน No, don't get him. Okay, I'm coming. โอเคครับก็ Hang on. เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่าทำไมในเกมมาอยู่ฉากนี้ได้ครับเพราะว่าเกมกับในการ์ตูนเขาจะทำแบบแตกต่างกันนิดนึงนะครับเพราะอะไรไม่รู้แหละนะครับแต่ว่าที่รู้ก็คือในการ์ตูนครับในการ์ตูนมันจะเป็นฉากที่พวกเอนโดครับกลับมาจากสนามนะแล้วก็เห็นอุกกาบาตตกลงมานะครับใส่โรงเรียนตัวเองโรงเรียนละมงครับแต่ฉากในเกมนี้ก็เนี่ยอยู่บ้านเพลงเปลี่ยนใหม่เว้ยโอ้ยอากิ Me? I'm brilliant. You seem excited. Of course I'm Huh? Doesn't matter. Let's go. ไปโรงเรียนกันครับไปโรงเรียนกันไปโรงเรียนดีกว่าตำรวจสวัสดีอ้าวอะไรเนี่ยใครอะใครวะเพื่อนแอนดรูเหรออ๋อสอนวิธีการเล่นครับผมโอเคคือเรารู้หมดแล้วนะกดข้ามไปเลยครับเฮ้ยเพลงเปลี่ยนใหม่โว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าแผนที่มันใหญ่ขึ้นนะหรือเปล่าวะหรือผมคิดไปเองก็ดูตรงมินิแมปตรงแมปที่เราจะไปครับดูดิพื้นที่มันเล็กๆเองเนาะโรงเรียนเราก็อยู่ตรงกลางเนาะเพลงได้ใจมากอ๋อได้ไงโถ่กล่องได้ข้าวครับผมนี่ไงเพื่อนเรากดดิโอเคคุยไปมีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 คนนะครับอิจิโนเซะกับโกอิจิแล้วก็โดมอนยังไม่มาใช่ไหมนะครับ1 สัปดาห์ต่อมาให้ถือถ้วยรางวัลครับมันอยากถือนะผมว่านะคาเกยามะตกแน่นอนทำตกนั่นไงว่าแล้ววิ่งไล่กันไปแล้ว
เอานี่ไงโกจิถ้าผมเล่นเกมนี้ผมก็จะไม่ค่อยพูดนะครับ เพราะว่ามันแบบผมจะพูดแบบเฉพาะตอนที่แบบแข่งอ่ะมันดี ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยพูดครับผม Grandad. เหมือนภาคหนึ่งดีเลยครับ แบบนี้ Not bad, eh? Both of our dreams have come true. But according to Coach Hill, there are teams out there that are. I've set my son. เร็วเพลงเปลี่ยนอีกแล้วอะไรอ่ะอ๋อรถมาใครหนอนาซึมิครับผมไม่เปิดประตูรถด้วยหายตัวออกมา นั่นไงนั่นไงนั่นเองฮะเก็บโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะเก็บก่อนเรียบร้อยดูนั่นนี่ครับลูกบอลของทีมโรงเรียนเอเรียนะครับเป็นมนุษย์ต่างดาวนั่นเองโหเอาคิโดวิ่งไปดูก่อนเลยครับเอาไปทุกคนนะโกจิจากคัสซีนผมจะบอกว่าในการ์ตูนกับฉากคัสซีนในเกมนะครับผมมันจะพวกหน้าพวกเอนโดกับหน้าโกจิอะไรมันจะไม่เหมือนในการ์ตูนเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเขาทำขึ้นมาแบบสดๆนะครับไม่ได้เกี่ยวกับในการ์ตูนเลยนะเห็นไหมหน้าโกจิก็จะเป็นประมาณนี้ครับในเกมน้องตื่นแล้วJulia. โอเคครับขี้เกียจฟังมันคุยนะ ขี้เกียจฟังมันคุยโอเคครับก็น้องโกจิตื่นแล้วนะ So you do. Thank you, Julia. นั่นไงว่าแล้วรอบสอง What was that, Julia? What was that noise? รอบสองครับอ๋อคนนี้นี่เองโค้ชของทีมโรงเรียนเอเรียครับไปโอ้โรงเรียนอ๋อ No! Raimon! It's gone! อะไรมงมันพังพินาศ What happened here? นี่ไงพวกมนุษย์ต่างดาวครับผมคนนี้ครับตาสีฟ้านี่ชื่อเลเซ่นะครับผมเลเซ่คนอื่นก็จำชื่อไม่ได้แล้ว Chapter 1. Raimon in ruins. เมื่อกี้มี3 คนไม่ใช่เหรออันนี้ทำไมมี4ได้วะ ไปวิ่งอะไรเนี่ยอะไรอ่ะใครวะทำไมใส่ชุดแปลกๆwhat ได้สู้เฉยเลยใครวะเดี๋ยวกาเซมารุพิธาไม่ตายไหมมีโอเคครับ คิดดูอยู่นี่ดีกว่า
เพลงก็เปลี่ยนใหม่ไปโซเมโอกะยิงเลยอ้าวมังกรสลาตันไม่มีว่าโกเอจิไม่อยู่เนาะมังกรขย่ำไปใช้ท่าธรรมดาก็ได้วะเรียบร้อยมันง่ายจังก็โอ้โหเวล1เวล2กันหมดเลยเอาวิ่งเฉยเลยวิ่งเอาหายครับเรียบร้อยโอ้ยเสียงแหบ หายครับ อ๋อพวกนี้ก็เป็นทีมอินาซึมะในตำนานครับก็ไม่สามารถเอาชนะเรียนเอเรียได้ครับโกโอ้โหดูโกดิโกเบี้ยวเลยตอนนี้ครับก็ยังสงบสุขอยู่ใช่ไหมแล้วมันก็ลงมาตุ่มจบเลยไล่มงถ้าเสียงผมเบาก็ขออภัยด้วยนะครับผมไปอีกฝั่งตุ่มแค่ลูกบอล3 ลูกทำลายโรงเรียนได้โคตรโอ้โหทำลายโรงเรียนได้โรงเรียนหนึ่งเลยอ่ะแค่บอล3 ลูกอ่ะ3 ลูกนะนี่ไง3 ลูกWhat on earth is going on? Oh! We have traveled countless light years from the distant planet. เสียงเลเซ่นะอันนี้โรงเรียนเอเลียส We have chosen a very particular method of displaying our power to the people of your ลูก planet. บอลสีดำนะครับผม And that method is football. On your planet, ลูกบอลสีดำบอกเลยโคตรหนักครับ ในการ์ตูนเอนโดอ่ะมันยกทีมโคตรหนักเลย If they cannot defeat us out on the pitch, ไอ้นั่นหน้าใหญ่ยังวะ all life on your planet will be extinguished. Outrageous! Who in blazes do you think you are? You ask who we are. Very well. If you must give us a name, you may call us the Mighty Alias Academy. โรงเรียนเอเลียสครับก็คือว่ามันมีอยู่โอ้หลายทีมเลยนะโรงเรียนเอเลียทีมแรกที่เราแข่งก็คือจิมินี่สตอร์มนะครับผมจิมินี่สตอร์มครับ เอาวิ่งไปไหนแล้วนะโอเคครับเลื่อนไม่ได้ครับห้องฝึกใต้ดินนะก็ต้องไปห้องชมรมแล้วคุณพ่อเรียกทำไมไปโอเคเฮ้ยทางนี้ขึ้นได้เลยเว้ยสวัสดีคุณครูนักเรียนกล่องครับไปเกมนี้มีอยู่3 ภาคนะก็คือที่ผมไม่ได้ลงคลิป3 วันเนี่ย3 วันที่ผ่านมาผมไปสอบเข้าโรงเรียนนะครับ ไม่รู้จะติดไหมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอ้ห้องชมรมทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะเอนโดโกรธมากเลย
อะไรค้นหาชั้นใต้ดินเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยแป๊บนึงเฮ้ยมีอยู่3 จุดเลยกดไปโอ้โหเอนโดมยกคนเดียวได้ไงวะ โอเคครับลงไปชั้นล่างนะ ลงไปชั้นล่างนะครับผมเฮ้ยตำรวจเรียบร้อยแล้วครับโหนี่ห้องใต้ดินนะครับมันสร้างไว้ตอนไหนวะเนี่ย1 2 3มี10 คนนะ11 คนไม่ใช่เหรอต้องการผู้เล่น11 คนไม่ใช่เหรอโอเคเปิดทีวีให้ดูเอเรียครับเรียบร้อยเลยโรงเรียนนี้โรงเรียนพังหมดโรงเรียนที่เราเคยแข่งมาพังหมด It's hard to believe, but it seems we've been attacked by a football team from outer space. But they can't really be from... I know. It seems ridiculous, but judging from their power, they may be who they say they are.ใครโทรมา ฮัลโหล เฮ้ยทีมโรงเรียนที่เราแข่งตอนแบบแรกๆเลยอะที่เป็นทีมล่ม ที่ผมตั้งชื่อคิดว่าทีมล่มอ่ะยังเหลืออยู่นะตอนนี้โรงเรียนเอเรียบุกไปถึงนั่นแล้วไปมีอะไรไหมวะไปอันนี้ล่ะไปเถอะ ไปเถอะโอเคครับอีกแล้วได้แข่งอีกแล้วนั่นไงทีพียังไม่ได้เพิ่มโอ้โอเคยิงไปตรงนี้เลยเข้าไหมไม่เข้าอีกยิงไปโลดคู่
รัสานป้าบยิงไปถ้ามันตายก็ไม่มีไอ้บ้า Keep it up, Raymond! เรียบร้อยไปทีพีก็ยังไม่ได้เพิ่มโอ้ตายทำไมมุมมองเป็นม่วงนี่วะเดี๋ยวเราไปบ้านเอนโดก่อนครับเพลงเปลี่ยนเลยอ้าแข่งไปเถอะครับอ่ะไปปล่อยให้มันเล่นเองไปเรียบร้อยเอ้าอ่อนแอขนาดนี้เลยเหรอแย่งบอลมาอ้าวเอนโดเปลี่ยนชุดละสวยแย่งมานั่นแหละแค่นี้แหละจบไปเฮ้ยเจอกล่องแต่ขอไปอันนี้ก่อนอ้าวไม่มีเหรอที่ไหนมีที่เพิ่มทีพีบ้างอ๋อไปเอากล่องผมรู้ว่ามีตรงนี้อยู่ดื่มดูโอ้โหโอ้อีกแล้วจะได้แข่งไหมฮึคนเดิมด้วยนะประเด็นอะเออเฮ้ยไปใช้เงิน10 บาทไปที่โรงเรียนนี้โรงเรียนอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้โอ้ตกใจอือหือประตูล็อกครับเฮ้ยใครอ่ะหน้าคุ้นๆนะโอเคครับมันมีทางไปอยู่นะทางนี้ไปไหนเป๊ะกองซ่อนโคตรเนียนอ่ะฝากไม่เล่นเว้ยจะไปแข่งแล้วได้อะไรมาวะไม่มีไอเทมไม่รู้ว่าได้อะไรมานะครับเพราะว่ามันมันไม่มันอยู่ในป่าจะแข่งแล้วโว้ยอืม หลบอยู่หลังโกจะสู้ไหวเหรอเอนโดบอกว่าจะแข่งแทนพวกนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเลเซ่เข้ามาในทีมนะรอได้ฟูบุคิก่อนแล้วกัน
โรงเรียนยังไม่พังครับอันนี้ฟ้าก็มืดโอ้เพลงสุดยอดเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ยจิมมี่สตอมนอนอไป มาละทีมจิมมี่สตอมไปบอกเลยโคตรโกงทีมนี้ฮึบยิงดิยิงเอา what ไม่เอาบอลเราโอ้โหแย่งมาโอ้โหโอ้สวย บอลหลุดไงล่ะไอ้นี่ก็หลุดอีกคนเอาบอลมาเร็วนี่เอาอ่ะโอ้มันไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายอ่ะใช้ท่าซะใหญ่เลยเข้านั่นไงโอเคเคลียร์วันปุ๊บก็คัดซีนปะไม่โอเคสปีดเยียบโอเคครับโอเคตอนนี้หมดครึ่งแรกไปแล้วครับ เอนโดกวนจิมาแล้วโอเคเข้ามา มีท่าเทียวเนี่ยอาคีสลาตันเนี่ยชึบปึ๊บแย่งมาเร็วอือหือเดโอ้โอ้ยขอบคุณมาก โอ้ยเฮ้ยยิบส่งโอ้ส่งให้เลเซ่เฉย วัดมันยิงเลยเหรออัดเทวะรับได้ครับผมนี่โอเคส่งให้คิโดปึ๊บวิ่งแล้วก็ยิงครับปั๊บมานี่เตะบอลขึ้นฟ้ากลายเป็นสีม่วงหล่นลงมากลายเป็นสีเหลือง
อัศนีทะลวงภพป้าบยิงไป แล้วก็แปะกูว่าแล้วมันต้องรับด้วยมือเปล่าได้เฮ้ยเอาว่าเราอ่อนแออีก No, Dash! What? Never! Heat tackle! Huh? No. Now! Huh? He's โคตรเร็ว fast. Gotta be quick! Imagine the hand... Where's the ball? อยู่ข้างบนจ้า3 รอบครับ They're not human. They're on a completely different level. Hmm. พวกเราแพ้แล้วโรงเรียนนั้นก็พังครับ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย แล้วก็มีคนบาดเจ็บครับทีมเราอยู่5 คน 1 2 3 4 5 6 7 คนแน่หรือเปล่าวะ1 2 3 4 5 5 คนถูกแล้ว 7 คนบ้าเลยไม่น่าไม่น่า ไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้ต่อช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ โอเคโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ ก็คลิปนี้มาได้เท่านี้เนาะคลิปหน้าก็จะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันเอานะอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วกันละสวัสดีครับบ๊ายบาย